ำหรับใครที่ไม่เคยไปเห็นจิงโจ้ตัวจริงนะคะแล้วเห็นแต่ในรูปจิงโจ้แดงตัวผู้ที่โตเต็มวัยเนี่ยมันใหญ่จริงๆนะทุกคนคือมันจะสูงได้ถึงประมาณ130ถึง160เซนเลยนะคะดังนั้นใครเป็นผู้หญิงตัวเล็กขอให้รู้ว่าการที่คุณไปยืนกับจิงโจ้แดงตัวที่แบบเจริญพันธุ์เต็มวัยเนี่ยนะคุณสามารถเตี้ยกว่าจิงโจ้แดงได้นะคะและไม่ใช่ว่ามันยืนแล้วก็จะแบบห่างกันนิดเดียวไม่กี่เซนน่าจะโอเคหรือเราเป็นผู้ชายสูง170 180แล้วรู้สึกว่าฉันก็ตัวใหญ่กว่าจิงโจ้ได้เบสิกไม่ค่ะทุกคนเพราะจิงโจ้มันสามารถยืนได้ด้วยขาที่3ของมันหรือว่าหางนั่นเองนะคะถ้าสมมติว่ามันยืนบนหางของมันเนี่ยมันก็จะสูงเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ1เมตรด้วยกันค่ะดังนั้น160เซนบวกกับอีก1เมตรก็คือ2เมตร60ผู้ชายตัวใหญ่ๆยังเตี้ยกว่าจิงโจ้เลยนะใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกและได้สาระแบบนี้อย่าลืมติดตามพอยต์วิวได้ทุกช่องทางนะคะ